Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam hormat dan selamat malam kepada semua penonton yang saya hormati. Alhamdulillah bertemu kembali menerusi radio dan televisyen bahasa Melayu Thailand, yang pada malam ini kita akan berbincang tentang tajuk kesihatan ataupun bicara kesihatan. Dan pada kali ini saudara, kita akan bersama dengan salah seorang doktor pakar perubatan dalaman, yaitu beliau adalah doktor di Hospital Bangkok ataupun Rong Pyaban Krungthep di Hat Yai. Beliau adalah Naipat Wirawat Klaina ataupun di dalam bahasa Melayunya, bahasa Arabnya adalah Dr. Arafan. Dan untuk itu marilah kita bersama dengan Fadilatul Doktor ataupun istilah bahasa Melayu petani yang panggil bomo, yang sepatutnya doktor. Oleh itu kita ucapkan salam hormat dan salam selamat malam kepada doktor. Assalamualaikumครับคุณหมอ Waalaikumsalam. คุณหมอนี่เป็นคนดั้งเดิมจากจังหวัดสตูลใช่ไหมฮะ ใช่ครับ ที่ละงูนี่มีการพูดภาษามลายูไหมฮะในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย คนละงูส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยพูดภาษามลายูเท่าไหร่ครับ แล้วคุณหมอฟังพอได้ไหมฮะ ได้นิดนึงครับ ได้นิดนึง ได้ ได้เล็กๆน้อยๆพอดีผมเคยทำงานที่ซาบ้าย้อย3 ปีฮะ 3 ดังนั้นก็ศึกษาอยู่บ้างฮะเรื่องภาษาเนี้ยก็ได้งูปลาแต่ว่าใช้ส่วนใหญ่ก็ใช้ในการทำงานนะครับ ถามอาการคนไข้อะไรแบบนี้ได้บ้างครับ คือที่สตูลในส่วนใหญ่แล้วภาษาของสตูลเป็นภาษาสแตนดาร์ดเลยนะ เป็นภาษาของเคด้าเลย วันถ้าสื่อสารกันสแตนดาร์ดมาตรฐานของภาษามลายูสตูลนี่คือภาษามาเลเซีย คือระดับมาตรฐานเลยนะครับโอเคครับคุณหมอนะครับวันนี้จะขอรบกวนคุณหมอนะครับมาพูดคุยหารือกับคุณหมอเพื่อสื่อสารกับท่านผู้ฟังผู้ชมที่บ้านทางบ้านเนี่ยเพื่อที่จะได้รับรู้ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับโรคเบาหวานโรคเบาหวานนะครับได้ครับแล้วก็เพราะอะไรที่ผมมาสอบถามหารือปรึกษากับคุณหมอเกี่ยวกับโรคเบาหวานเนี่ยเพราะโรคเบาหวานเนี่ยเกิดขึ้นเยอะมากในสังคมบ้านเราเพราะในเบื้องต้นเนี่ยอยากให้คุณหมอช่วยอธิบายก่อนนิดหนึ่งว่าคำว่าโรคเบาหวานเนี่ยคืออะไรมีลักษณะอย่างไรความหมายคืออะไรผมเองก็ไม่ค่อยเข้าใจครับได้ครับอาจารย์ครับก่อนจะพูดเรื่องเบาหวานเนี่ยผมขอพูดเกี่ยวกับการทำงานของผมนิดนึงนะครับผมเป็นแพทย์นะครับผมมีความเขาเรียกว่ามีเวลาเราทำงานเนี่ยเราก็มีเขาเรียกว่าคอนเซ็ปต์ในการทำงานก็หมายความว่าความคิดของเราเนี่ยเวลาเราทำงานผมเชื่อว่าอัลลอฮ์เนี่ยกำหนดมาให้ผมเป็นแพทย์คนไข้ทุกคนที่ผมดูแลเนี่ยผมคิดว่าเขาเป็นบ่าวของพระองค์อัลลอฮ์แน่นอนที่สุดเราดูแลบ่าวของพระองค์อัลลอฮ์เนี่ยเราก็ต้องดูแลให้ดีที่สุดเพราะว่าถ้าผมตายไปแล้วเนี่ยผมก็จะถูกอัลลอฮ์สอบสวนว่าหมอวีรวัตรหมอดูแลคนไข้ดีที่สุดแล้วหรือยังหมอให้ความรู้กับคนไข้เยอะหรือยังความรู้ที่หมอมีนี่หมอแบ่งปันให้สังคมเนี่ยเยอะหรือยังวันนี้ก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับที่อาจารย์ให้โอกาสผมเนี่ยที่จะทำสิ่งที่ผมอยากทำอย่างหนึ่งก็คือการทำงานเนี่ยผมคิดว่าเป็นอิบาดะห์เป็นอามานะห์ที่อัลลอฮ์กำหนดวันนี้อัลฮัมดุลิลละห์ที่ผมอยากให้ความรู้ที่ผมมีเนี่ยแบ่งปันให้สังคมแบ่งปันให้คนไข้คนที่ป่วยหรือว่าคนยังไม่ป่วยหรือคนกำลังป่วยเพื่อจะได้ดูแลตัวเองให้มีสุขภาพที่ดีนะครับคำถามของอาจารย์ก็คือเบาหวานคืออะไรครับก่อนอื่นนั้นนะฮะไอ้ประโยคที่คุณหมอพูดนี่น่าสนใจมากและก็ผมเข้าใจว่าผู้ชมทางบ้านนี่อยากจะทราบด้วยนะครับบางท่านเนี่ยใช้ภาษามลายูไม่ใช้ภาษาไทยไม่ค่อยถนัดผมขออนุญาตคุณหมอแทรกไปบ้างนะเป็นภาษามลายูไปด้วยได้ครับอาจารย์สะดวกเลยครับsaudara penonton yang saya hormati untuk meringkaskan ucapan yang kita berbual dengan Dr. Wirawat ataupun Bomo Arafan pada kali ini di peringkat pertama tadi Dr. Wirawat telah melahirkan perasaan yang sangat gembira oleh karena beliau diberi peluang oleh Allah Subhanahu Wa Taala menjadi doktor untuk merawat, untuk mengobati pesakit.
Dan ini merupakan amanah daripada Allah Subhanahu wa taala, dan jika sekiranya Dr. Wirawat tidak merawat secara bersungguh-sungguh, artinya sedapat mungkin, sedaya mungkin, beliau menganggap beliau akan dipersoalkan oleh Allah Subhanahu wa taala di alam mahsyar nanti. Oleh itu, apapun mengikut Dr. Wirawat, beliau mesti menangani, mengubati, merawati pesakit secara habis-habisan. Ini merupakan salah satu motivasi ataupun dorongan yang sangat-sangat mulia bagi seorang hamba Allah Subhanahu wa taala yang menjadi doktor. คนที่เป็นหมอนี่การที่จะแสดงความรับผิดชอบด้วยจิตสำนึกลักษณะอย่างนี้นี่ผมถือว่าเป็นสิ่งที่มูเลียนี่ก็คือมีเกียรติสูงสุดเลยเพราะในการรักษาโรคเนี่ยอัลลอฮ์บอกเองว่าเขาเป็นผู้ที่ให้ไฟซามาริตาเมื่อเจ้าเจ็บป่วยนะฮะอัลลอฮ์ก็จะทำให้เจ้าเนี่ยสมบูรณ์คือแปลว่าหายนะครับเพราะฉะนั้นการที่ทำให้หายนี่คือพระเจ้าแต่คนที่ทำนี่คือคุณหมอเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่มีเกียรติอย่างยิ่งนะ adalah sangat mulia sekali oleh karena menerusi melalui tangan doktor walaupun Allah janjikan Allah akan menyembuhkan. Oleh itu kita masuk kepada perbincangan kita yaitu penyakit yang kita secara umum ya kita ingin tahu dan banyak orang-orang sahabat kita, kawan kita, keluarga kita menghidapi penyakit kencing manis. Ya. อาจารย์ผมต่อนิดนึงนะที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยมันทำให้ผมเนี่ยบอกตัวเองอยู่เสมอเลยนะว่าเราเป็นหมอเนี่ยเราเป็นแพทย์เนี่ยอามานะเราเนี่ยต้องรับผิดชอบคนไข้เยอะมากเลยเรา สมมุติว่าเราเนี่ยรักษาคนไข้ไปรอดชีวิต100 คนแต่เราเกิดพลาดหรือว่าด้วยความไม่รู้ด้วยความไม่ระมัดระวังด้วยความที่บางสิ่งบางอย่างที่อย่างเช่นทำงานหนักมากอดนอนด้วยบางทีความผิดพลาดในทางการแพทย์มันเกิดขึ้นได้ที่โดยเราไม่เจตนาเราเกิดไม่ทราบเหมือนกันนะผมเคยคิดว่าเราเกิดพลั้งเผลอหรือว่าทำคนไข้เสียชีวิตไปคนไม่รู้อัลเลาะห์คิดยังไงนะอาจารย์นะช่วย100ทำตายไป1บางทีเราอาจจะตกนรกก็ได้นะอาจารย์นะก็ไม่รู้เหมือนกันเลยต้องบอกตัวเองว่าเราเป็นหมอเนี่ยเราต้องรอบคอบเราต้องอ่านหนังสือเราต้องสื่อสารกับคนไข้ให้ดีเราต้องมีข้อมูลเราต้องให้ทางเลือกให้คนไข้เนี่ยมีช่องทางให้คนไข้ได้ติดต่อเราง่ายวันนี้ก็เป็นวันหนึ่งอ่ะที่ผมคิดว่าผมได้ทำหน้าที่ตรงจุดนั้นโอเคอัลฮัมดุลิลลาห์นะนัสตัฆฟิรุกัลลอฮ์นะฮะเป็นสิ่งที่ดีอย่างยิ่งการที่เราระมัดระวังcara untuk kita mengawasi diri kita supaya tidak terjerumus ke jalan kebinasaan khususnya dari segi kemungkaran itu adalah sangat baik. Sebab itu doktor melahirkan perasaan bimbang bahwasanya dalam keadaan dalam suatu ketika apabila doktor merawat tetapi dengan secara tiba-tiba pesakit itu mengalami maut ataupun menghadapi mati. Ini menyebabkan doktor merasai sayu, menyayatkan hati dan dibimbangi pula bahawa Allah Subhanahu Wa Taala akan soal beliau. Ini adalah perkara yang bukan daripada kehendak doktor. มันไม่ใช่ความประสงค์ของคุณหมอความประสงค์ของคุณหมออีกอย่างหนึ่งก็คือต้องการให้คนไข้นั้นได้รับการรักษาได้รับการบำบัดนะฮะสิ่งที่กำหนดนั้นคืออัลลอฮ์เราเป็นคนที่วางแผนเราเป็นคนปฏิบัติงานเป็นไปตามคำบัญชาการของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผมขอดุอาให้หมอได้รับการคุ้มครองจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะฮะด้วยจิตสำนึกอันนี้นะครับโอเคเรามาเข้าเรื่องเบาหวานนะคำถามของอาจารย์ที่ถามผมก็คือเบาหวานนี่คืออะไรนะครับเพื่อความเข้าใจง่ายๆผมมีรูปให้ดูนะนี่คือเส้นเลือดของเรานะครับอาจารย์ในเส้นเลือดเราเนี่ยก็จะมีเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวแล้วก็เกล็ดเลือดเม็ดเลือดขาวนี่มีหน้าที่เหมือนทหารนะฆ่าเชื้อนะมีเชื้อโรคเข้ามาเม็ดเลือดขาวก็อันนี้คือเม็ดเลือดขาวนะนี่เม็ดเลือดขาวอันนี้เม็ดเลือดขาวใช่นี่เม็ดเลือดขาวอันนี้เม็ดเลือดแดงมีหน้าที่ในการลำเลียงออกซิเจนนะอันนี้คือเกล็ดเลือดทำให้เลือดนี่มันแข็งตัวเส้นเลือดเราก็เป็นอย่างนี้
พอเราเป็นเบาหวานปุ๊บ อืม ก็คือเราเนี่ยมีน้ำตาลในเส้นเลือดนี่เยอะ อืม จากเส้นเลือดเป็นแบบนี้นะอาจารย์นะมันกลายเป็นรูปนี้นะ อ๋อ อาจารย์ Oh, เห็นไหม ini adalah dalam bahasa Melayu ในภาษามลายูเขาเรียกว่า saluran darah แต่ถ้าภาษาปัตตานีเขาใช้เขาบอกว่า oga แปลว่าเส้นเลือดก็คือเส้นอย่างนี้ใช่ไหมคุณหมอนะ oga darah dan saudara penonton yang saya hormati dalam ini mengikut doktor dia ada biji-biji darah เมื่อก่อนไม่มี ฮะ นะอย่างอันนี้ยังไม่เป็นเบาหวาน ยังไม่เป็น พอเป็นเบาหวานปุ๊บเนี่ยมีน้ำตาลนี่คือน้ำตาลนะอาจารย์นะ วันนี้ยังปุติๆเนี่ยที่ขาวๆเนี่ย นั่นแหละคือน้ำตาลเนี่ยน้ำตาลนะ โอ้ น้ำตาลมันเยอะขึ้น ini gula penonton ya oke ถ้าเราคิดแบบง่ายๆนะเมื่อก่อนยังไม่เป็นเบาหวานเลือดเราก็เป็นไงอาจารย์มันก็ไหลเวียนดีอะ ไหลเวียนดีใช่ พอมีน้ำตาลเยอะขึ้นในเส้นเลือดเห็นไหมเลือดมันเป็นไงมันข้นขึ้นนะอาจารย์นะ อ๋อเลือดเปลี่ยนสีเลยนะ เลือดมันข้นขึ้นเพราะมันมี ข้นขึ้น น้ำตาล ถ้าคนไหนน้ำตาลเยอะก็เป็นไงไอ้จุดเนี้ยมันก็เยอะเลยนะ จุดขาวๆ จุดขาวๆนี่ก็น้ำตาลนั้นถ้าคนไหนที่น้ำตาลเยอะก็เป็นไงเลือดก็จะข้นขึ้น เวลาเราฉี่ออกมานะอาจารย์นะครับเนื่องจากฉี่เนี่ยมันมีน้ำตาลใช่ไหม ครับ น้ำตาลก็ออกมาทางฉี่ทางปัสสาวะของเรา แล้วเนื่องจากน้ำตาลที่มันอยู่ในปัสสาวะความเข้มข้นมันจะมาก มันก็จะดึงน้ำเนี่ยออกมาด้วยทำให้คนไข้เนี่ยเป็นไง ฉี่บ่อยหิวน้ำบ่อย ปากแห้งคอแห้งเพราะว่าอันนี้มันข้นเยอะถูกไหมมันก็ข้นเยอะแล้วเป็นไง มันก็จะดึงน้ำออกมา พอดึงน้ำออกมาคนไข้ก็เป็นไงขาดน้ำก็ฉี่บ่อย ก็จะมีอาการหิวน้ำบ่อย ปากแห้งคอแห้งน้ำหนักลดเข้าใจยัง ครับเดี๋ยวก่อนนิดหนึ่งครับคุณหมอครับเลือดเม็ดเลือดขาวเนี่ยก็ทำหน้าที่อะไรบ้างฮะ ฆ่าเชื้อ เม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดขาวนี่ฆ่าเชื้อ ฆ่าเชื้อ เม็ดเลือดแดงเนี่ยเหมือนกับตัวนี่นำออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายเม็ดเลือดแดงเหมือนรถบรรทุกออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไปเลี้ยงหัวใจ ไปเลี้ยงไตทุกอย่างของร่าง แต่ กาย เม็ดเลือดขาวนี่คือตัวที่จะบำบัด ทหาร ครับ เป็นทหารถ้ามีเชื้อโรคเข้ามาเนี่ย อ๋อ ต่อสู้กัน อันนี้จะไล่จับกัน ใช่ส่วนเกล็ดเลือดเนี่ยทำให้เลือดแข็งตัว เวลาโดนมีดบาดอาจารย์ ครับ แป๊บเดียวอาจารย์ก็เป็นไงมันหยุดเลือดมันหยุดเพราะเกล็ดเลือดนี่ทำหน้าที่ อ๋อ อาจารย์เห็นความมหัศจรรย์ของร่างกายมนุษย์ที่อัลลอฮ์สร้างขึ้นไหม อืม ผมยิ่งเรียนแพทย์เนี่ยอาจารย์ มันยิ่งแบบโอ้ทุกสิ่งทุกอย่างมันมหัศจรรย์มากเลย อัลลอฮฺอักบัรอันนี้คือ นี่ เห คือ มือน ความ กับ ยิ่งใหญ่เลยอาจา มั ร น ย์ เหมือนกับคือในอัลกุรอานนี่ในสุราะห์อัลอันฟาลเนี่ยนะฟาอิซาตุลิยัตอะลัยอะลัยฮิฟาอิซาตุลิยัตอะลัยฮิมเมื่อเราอ่านอัลกุรอานอายาตุฮูฟาอิซาตุลิยัตอายาตุฮูซาดัตฮุมอีมานะเมื่อเราอ่านอัลกุรอานอีมานของเราจะเพิ่มพูนแต่คุณหมอบอกผมว่าเมื่อได้เรียนรู้แพทย์เนี่ยจะทำให้อีมานของคุณหมอเนี่ยเพิ่มพูนก็เนื่องจากเหตุการณ์เหล่านี้ ครับ So penonton yang saya hormati, darah ini dia mempunyai fungsi ataupun tugas yang berlainan. Darah putih dia merupakan tantra, mengikut pendapat doktor. Dia merupakan tantra ataupun polis sedadu istilah Patani yang sentiasa memerhatikan apa-apa yang mengalir bersama dalam darah yang membawa penyakit. Dia akan menangkap. Sementara darah merah itu, nah, biji darah merah itu dia merupakan pengangkutan, sistem pengangkutan yang membawa oksigen supaya membela, supaya menjaga otak kita, jantung kita, hati kita. Selain daripada ini ada juga yang dipanggilkan ketul darah, dan ketul darah ini merupakan salah satu anasir ataupun sebab yang akan menjadikan darah itu cepat beku ataupun cairnya. Dan kesemua ini adalah merupakan fungsi yang diberi, yang diizin, yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah yang sebab doktor kata, apabila dia belajar ilmu kedokteran, iman dia makin bertambah. Okey, alhamdulillah. แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับเส้นเลือดถ้าน้ำตาลเรามันเยอะนะครับปกติแล้วเนี่ยสมมุติผู้ชายคนนี้เป็นเบาหวานเอาใหม่ฮะผู้ชายคนนี้เป็นเบาหวานอันนี้คือเซลล์ของร่างกายอันนี้คนนี้ที่ตักน้ำตาลก็เหมือนกับที่เรากินอาหารไปปกติถ้าเราไม่เป็นเบาหวานเนี่ยนะพอเรากินข้าวไปเนี่ย
ร่างกายเนี่ยก็จะสามารถเอาตัวหนึ่งเขาเรียกว่าอินซูลินเนี่ย อินซูลิน เอามาเข้ามาอยู่ในเซลล์มันก็เอาไปเผาได้เผาผลาญได้เพราะเราเป็นเบาหวานนี่ก็คืออินซูลินในร่างกายเรามันไม่พออาจารย์มันก็เลยเอาน้ำตาลเข้าไปเผาผลาญในเซลล์ไม่ได้น้ำตาลก็มันก็อยู่ข้างนอกเซลล์แบบเนี้ยเขาเรียกว่าโรคเบาหวานก็คือน้ำตาลแทนที่ว่าร่างกายเนี่ยเซลล์ของร่างกายเอาไปใช้มันเอาไปใช้ไม่ได้เพราะว่ามันขาดอินซูลินพอเอาไปใช้ไม่ได้มันก็เยอะเหมือนกับรูปนี้ขึ้นมาเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นหลักการรักษาก็คือเราก็ต้องทำให้หนึ่งก็ต้องตักน้ำตาลน้อยๆหน่อยถูกไหมอาจารย์กินน้อยๆหน่อยอันที่สองก็คือเพิ่มอินซูลินในร่างกายโอ้เราสามารถเพิ่มได้นะใช่การเพิ่มอินซูลินในร่างกายก็มีหลายอย่างหนึ่งกินยาเพื่อกระตุ้นให้อินซูลินหลั่งอันที่สองก็คือเราไปออกกำลังกายการออกกำลังกายก็เป็นไงเป็นการกระตุ้นให้ร่างกายนี้ผลิตอินซูลินมากขึ้นแล้วก็เอาน้ำตาลไปใช้อินซูลินนี่เป็นชนิดของฮอร์โมนด้วยหรือเปล่าครับปกติแล้วเนี่ยตับอ่อนนะอาจารย์ตับอ่อนของเราจะผลิตอินซูลินถ้าเราไม่เป็นเบาหวานเนี่ยเรากินน้ำหวานไป1 แก้วนะสมมุติว่านี้น้ำตาลอยู่10 ส่วนอินซูลินก็ตับอ่อนก็จะผลิตอินซูลินมา10 ส่วนเลยเพื่อลดน้ำตาลให้เป็นปกติสมมุติเรากินไป2 แก้วมีน้ำตาลอยู่20 ส่วนตับอ่อนก็จะผลิตอินซูลินเพิ่มขึ้นอีกกินมากก็ผลิตมากกินน้อยก็ผลิตน้อยแต่พอเราเป็นเบาหวานปุ๊บตับอ่อนมันผลิตไม่พอมันก็เลยร่างกายก็ต้องใช้อินซูลินก็คือกินยาเพื่อกระตุ้นให้มันหรือว่าไปออกกำลังกายเพื่อกระตุ้นให้มันเพิ่มคือถ้าหมายความว่าถ้าอย่างนั้นนี่หมายความว่าอินซูลินเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะผลิตเยอะๆนี่คือมันก็จะสร้างความสมดุลกับอาหารที่เรากินได้ถูกต้องครับประเด็นก็คือว่าสมมุติว่าน้ำตาลในเลือดเราเยอะเนี่ยในเส้นเลือดเราเนี่ยนะมันก็จะเกิดภาวะหนึ่งก็คือเส้นเลือดเนี่ยลักษณะแบบนี้ตอนนี่คือคนปกติพอเราเป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นไขมันเส้นเลือดเราก็จะเป็นมีความแข็งตัวเหมือนกับท่อน้ำอาจารย์นึกถึงนะนี่คือท่อประปานะพอใช้งานไปนานๆเป็นไงมันมีอะไรมาสนิมบ้างอะไรบ้างเห็นไหมรูนี่มันเล็กลงเห็นไหมเวลาเป็นเบาหวานเนี่ยเบาหวานนี่มันมีเพื่อนของมันอาจารย์ผมใช้คำว่าเพื่อนจะได้เห็นชัดเพื่อนของเบาหวานก็คืออะไรความดันไขมันนั้นเราไม่ใช่ว่ารักษาเบาหวานอย่างเดียวนะเราต้องรักษาเพื่อนของมันด้วยเพราะเพื่อนของมันเห็นไหมนี่ไขมันเห็นไหมอาจารย์กระตุ้นให้เส้นเลือดนี่เป็นไงตีบง่ายผมใช้คำว่าเส้นเลือดนี่มันแข็งมันแก่เร็วกว่าอายุอีกเพราะฉะนั้นเวลาเราเป็นเบาหวานเนี่ยเราต้องคุมเบาหวานให้ดีก็คือให้น้ำตาลเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก120นะให้น้ำตาลเฉลี่ยอยู่ที่ 7% และต้องให้ไขมันปกติต้องให้ความดันปกติด้วยเพราะโรคนี้มันเป็นโรคที่ไม่ใช่ว่าเป็นอย่างเดียวบางคนตอนแรกเป็นเบาหวานก่อนแต่สักปี2 ปีก็ความดันโผล่หรือว่าไขมันโผล่เสร็จแล้วประเด็นต่อไปก็คือว่าพอปกติเราเป็นอย่างนี้พอเราเป็นเบาหวานความดันไขมันเส้นเลือดเราเล็กลงอย่างนี้เลือดที่ไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆเนี่ยมันลดลงนะอาจารย์เหมือนกับต้นไม้อ่ะที่มันเหี่ยวเพราะว่าเป็นไงเรารดน้ำไม่ถึงเรารดน้ำไม่พอมันก็จะเกิดโรคแทรกขึ้นมาได้อย่างเช่นหัวใจขาดเลือดไตวายหรือว่าเบาหวานขึ้นตาหรือว่าเบาหวานลงเส้นประสาทเหตุก็เป็นจากว่าลักษณะแบบเนี้ยเลือดนี่มันไปเลี้ยงไม่พอเพราะว่าเราคุมเบาหวานไม่ดีนะอาจารย์จะสื่อสารไปหน่อยนะ Dia mungkinlah saudara penonton yang saya hormati, apa yang kita dapat saksikan sekarang ni iaitu tentang saluran darah kita ataupun urat darah kita yang di dalamnya ada beberapa anasir lain lagi kan matakinah pemualnya. Ini merupakan urat darah ataupun saluran darah yang biasa yang kita selaku orang biasa ni belum lagi dihindapi penyakit kencing manis, maka saluran darah dia masih lagi ada rongga, ada ruang kosong terbuka. Tapi apabila kita sudah jadi penyakit yang lain lagi yang merupakan sekutu penyakit kencing manis, yang paling ketara sekali iaitu penyakit darah tinggi. Yang penyakit darah tinggi ini dia disebabkan daripada ketulan lemak. Dia panggil ini kolesterol. Khaiman.
lemak ini yang beku di dalam saluran darah, dalam orak darah, dan menyebabkan bijian darah merah itu yang berfungsi ataupun yang pegang tugas menanggung amanah untuk menjaga otak, kepintaran, mental dan sebagainya, dia tak boleh nak berjalan, tak boleh nak berjalan lancar. Itulah yang menyebabkan sama ada penyakit kencing manis dan juga penyakit darah tinggi dia makin merebak. Jadi dari segi rawatannya bukan setakat kita merawat penyakit kencing manis, malahan kita juga merawat, kita mesti menjaga penyakit darah tinggi dan lain-lain lagi selaku sekutunya penyakit kencing manis. ครับคุณหมอครับเป็นสิ่งที่มีประโยชน์เป็นอย่างยิ่งนะครับประเด็นอย่างนี้นี่เราคงจะต้องอธิบายนะฮะเป็นตอนให้กับท่านผู้ชมได้มีความเข้าใจได้มีความตระหนักนะครับบังเอิญในช่วงนี้ในตอนนี้เรามีเวลาค่อนข้างที่จะจำกัดนะครับก่อนที่จะไปต่อในตอนหน้านะครับผมอยากจะให้คุณหมอช่วยแนะนำวิธีการป้องกันนิดหนึ่งนะครับว่าเราจะทำอย่างไรนะครับเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงจากประเด็นปัญหาเหล่านี้โอเคครับได้ครับโรคเบาหวานนี่นะครับเรามาตั้งคำถามดูว่าเมื่อกี้ผมไม่ดูตรงนี้นะครับอาจารย์เส้นเลือดตรงเนี้ยน้ำตาลมันอยู่ในเส้นเลือดเยอะทำไมถึงน้ำตาลเนี่ยมันอยู่ในเส้นเลือดเยอะมันมาจากไหนหนึ่งมาจากที่เรารับประทานอาหารฉะนั้นเราต้องหลีกเลี่ยงอาหารที่หวานมากนะพวกทองหยิบทองหยอดฝอยทองขนมหวานทุเรียนลำไยสับปะรดพวกของหวานการกินคาร์โบไฮเดรตเยอะๆเนี่ยเช่นกินแป้งเยอะเนี่ยพวกนี้ก็จะย่อยได้น้ำตาลเหมือนกันนั้นข้าวอาหารประเภทข้าวเนี่ยก็ต้องใช้ข้าวกล้องงอกนะข้าวกล้องงอกจะมีน้ำตาลน้อยที่สุดนะหรือว่าขนมปังก็ต้องใช้แบบโฮลวีทจะได้ความเป็นน้ำตาลนี่มันจะลดลงหน่อยอันที่สองคือน้ำตาลที่มาอยู่ในเส้นเลือดมันมาจากตับครับอาจารย์ตับมันผลิตเองเห็นไหมตับเนี่ยเป็นโรงงานผลิตน้ำตาลอย่างดีเลยทำไมตับมันถึงผลิตนะครับตับนี่จะผลิตเยอะกรณีที่ว่าร่างกายเนี่ยอ้วนนะนี่คือไขมันที่อยู่ในท้องเราเนี่ยตัวไขมันเนี่ยจะสร้างกระตุ้นให้ตับเนี่ยผลิตน้ำตาลเองนั้นคนไหนที่มีเขาเรียกว่าไขมันคือเขาเรียกรอบเอวเยอะเนี่ยตับก็จะผลิตน้ำตาลเยอะเหมือนรูปนี้นะอาจารย์นะเวลาเราดูไขมันเนี่ยไม่ใช่ไขมันตรงนี้ไขมันตรงเนี้ยอาจารย์เคยเห็นเวลาเขาฆ่าวัวไหมเนี่ยไขมันที่มันหุ้มอวัยวะก็คือไขมันอันนี้อาจารย์ตัวไขมันตัวนี้เป็นไขมันร้ายตัวมันเนี่ยก็จะทำให้ตับเนี่ยผลิตกลูโคสเยอะผลิตทำให้ความดันสูงทำให้ไขมันสูงเป็นที่มานะครับเป็นที่มาของโรคเบาหวานมีการศึกษาในต่างประเทศมีการศึกษาตั้งคำถามว่าอะไรที่ทำให้เกิดเบาหวานนะครับอันที่หนึ่งก็คือพันธุกรรมนะญาติพี่น้องเราเป็นสองอายุนะพออายุเรามากขึ้นก็มีความเสี่ยงในการเกิดเบาหวานมากขึ้นชาวเอเชียนี่ก็เป็นเยอะนะอันนี้เราก็ทำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับส่วนที่เราแก้ไขได้ก็คือน้ำหนักตัวหรือว่ารอบเอวนี่มันเยอะนะเช่นผู้ชายที่รอบเอวเกิน36เซนนี่ก็ถือว่านะครับมีโอกาสที่เสี่ยงกับเบาหวานหรือว่าชอบกินของหวานเยอะหรือว่าไม่ค่อยออกกำลังกายนะครับหรือว่ามีภาวะเครียดเยอะหรือว่ากินยาบางตัวที่มีสเตียรอยด์พวกนี้เราสามารถป้องกันได้สมมุติว่าเรามีพันธุกรรมญาติพี่น้องเราเป็นอยู่แล้วเราก็ไม่ได้ว่าจะเป็นเบาหวาน 100% ถ้าเราลดน้ำหนักถ้าเราไม่กินหวานถ้าเราออกกำลังกายทุกวันพวกนี้ก็สามารถป้องกันได้มีการศึกษาในต่างประเทศนะครับตั้งคำถามว่าคนไข้ที่ใกล้เป็นเบาหวานแล้วเนี่ยทำยังไงไม่ให้เป็นเปรียบเทียบ2อย่างอันที่1ไปกินยาตัวหนึ่งชื่อเมทฟอร์มินอีกกลุ่มหนึ่งไม่ต้องกินยาแต่ว่าไปออกกำลังกายไปควบคุมอาหารอย่างเข้มงวดปรากฏว่าการออกกำลังกายควบคุมอาหารอย่างเข้มงวดเนี่ยสามารถป้องกันเบาหวานเนี่ยตั้งเกือบ 60% ดีกว่าการกินยาอีกนะฉะนั้นข้อสรุปเนี่ยถ้าไม่อยากเป็นเบาหวานก็ลดน้ำหนักออกกำลังกายกินหวานให้น้อยกินแป้งให้น้อยกินผักให้เยอะนะแล้วก็มันตรวจเช็คสุขภาพดูนะAlhamdulillah นะ ini merupakan salah satu ilmu baru เป็นความรู้ใหม่สำหรับผมเลยนะครับsaudara penonton yang saya hormati kemungkinan saudara juga boleh menghindari selamat daripada penyakit kencing manis dengan
kita peduli ataupun ambil berat tentang nasihat doktor tadi. Doktor menasihatkan untuk kita selamat daripada penyakit kencing manis. Paling besar sekali kita ubah tabiat makanan kita. Kita jangan banyak ambil gula. Jangan makan gula, jangan makan manis. Oleh kerana di dalam sistem penghadaman di dalam badan kita, dia ada satu lagi anggota manusia yang paling berfungsi, yang paling kerja banyak sekali, amanah banyak sekali, iaitu liver. Liver ni liver. Dia merupakan hati ataupun dalam istilah bahasa Thai dia panggil tak. Bukan hati, saudara, dia liver. Liver ni kerja dia kalaulah ini liver. Jika sekiranya kalau kita banyak makan gula, makan manis dan lemak, kita makan lemak banyak, lemak tu dipaksa supaya liver ni keluarkan glukos ataupun gula, dan yang menyebabkan darah kita dipenuhi dengan gula. Dan apabila kita dalam saluran darah kita banyak gula, dia tarik mari ke saluran kencing. Itulah yang menjadikan penyakit kencing manis. Untuk mengelak daripada kencing manis, kita kurangkan gula dan kita banyakkan senaman, banyakkan manis di muka, kurang manis di mulut, kurang manis di makan, banyak manis di hati kita, di muka kita, insya-Allah. Saudara, kita akan sambung lagi dengan Dr. Virawat pada masa akan datang untuk kita mendalami dan lebih mengetahui secara lanjutnya tentang penyakit-penyakit yang akan mengerumuni kita pada masa akan datang. Untuk itu pada malam ini kita setakat ni saya dulu. Aku qauli hadza astaghfirullahalazim wa li wa lakum wa billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehingga